มีใครคนหนึ่งเคยกล่าวเอาไว้ว่าสิ่งที่ผ่านมาในอดีตไม่อาจแก้ไขอะไรได้แต่ถ้าเราเริ่มต้นใหม่ในตอนนี้มันจะสามารถเปลี่ยนผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้ดังนั้นจงเป็นตัวของตัวเองจงไล่ตามความฝันของคุณเพราะคุณคือเจ้าของชีวิตที่แท้จริงคุณต้องตัดสินทุกอย่างด้วยตัวเองต้องชัดเจนในตัวเองและคุณต้องหัดเดินด้วยเท้าของตัวเองแม้ว่าครั้งแรกอาจรู้สึกไม่มั่นคงและโดดเดี่ยวแต่จงหัดก้าวเดินด้วยเท้าของคุณไปเรื่อยๆจงค้นหาพลังที่มันซ่อนอยู่ในตัวคุณแล้วจงสร้างโลกใหม่ขึ้นด้วยสองมือของคุณเอง สวัสดีครับคุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ Key Story หนังสือดีเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ในวันนี้มีชื่อว่าเพราะเป็นวัยรุ่นจึงเจ็บปวดเขียนโดยอาจารย์คิมรันโดสิ่งที่คุณจะได้จากหนังสือเล่มนี้มันไม่ใช่คำตอบว่าอะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดแต่มันจะเป็นโอกาสให้คุณได้ลองทบทวนตัวเองอาจารย์คิมรันโดบอกว่าหากเปรียบชีวิตเป็นดั่งจิ๊กซอว์ ช่วงหนึ่งที่ต่อยากที่สุดก็คงเป็นชีวิตในช่วงวัยรุ่น เพราะมันเป็นช่วงแห่งการค้นหาตัวเองที่ยังไม่แน่ใจว่าจะเลือกทางไหน แต่ทว่ามันก็เป็นช่วงที่สนุกและท้าทายที่สุดในชีวิตเช่นกัน ไม่ว่าจิ๊กซอว์ชีวิตของคุณในตอนนี้จะมีรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไร หนังสือเล่มนี้ก็ขอเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นเล็กๆอีกชิ้นที่หลายคนกำลังหาอยู่ ขอให้จิ๊กซอว์ชิ้นเล็กๆนี้ ได้ต่อภาพชีวิตของคุณให้สวยงามและชัดเจนขึ้น คนหนุ่มสาวมักถูกแทรกแซงทำให้ไขว้เขวได้ง่าย ผู้เขียนจึงอยากโอบกอดคนที่กำลังเจ็บปวดเอาไว้โดยภาษาที่อบอุ่นและเรื่องราวที่จริงใจ เพื่อให้ทุกคนสามารถดำเนินชีวิตผ่านช่วงเวลานี้ไปได้อย่างสนุกสนาน ถ้าคิดดูให้ดีจะพบว่าความปรารถนาของพวกเราล้วนเป็นเรื่องฉาบฉวย ไม่ว่าจะอยากประสบความสำเร็จเร็วๆ อยากได้งานดีๆ และไม่แน่ว่าคนที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้ก็อาจหวั่นไหวอยู่ลึกๆว่าอายุขนาดนี้แล้วแต่ยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลย ถ้าหากกำหนดชีวิตมนุษย์ตั้งแต่เกิดจนตายมีค่าเท่ากับ24ชั่วโมงตอนนี้ชีวิตของคุณน่าจะตรงกับเวลาใด ผู้เขียนเทียบอายุของคนเรา80ปีเท่ากับ24ชั่วโมงหรือ 1,440 นาทีพอคิดออกมาแล้วทุก1ปีจะมีค่าเท่ากับ18นาทีถ้าตอนนี้คุณอายุ20ปีนาฬิกาชีวิตของคุณจะอยู่ที่6โมงเช้าซึ่งเป็นช่วงเวลาที่พระอาทิตย์ขึ้นพอดีถ้าตอนนี้คุณอายุ30ปีนาฬิกาชีวิตของคุณจะอยู่ที่9โมงเช้าซึ่งเป็นช่วงเวลาของการทำงาน ถ้าตอนนี้คุณอายุ40ปีนาฬิกาชีวิตของคุณจะอยู่ที่เที่ยงตรงซึ่งเป็นช่วงเวลาพักสั้นๆที่มีค่าก่อนกลับไปสู่ชีวิตอีกครั้งและถ้าตอนนี้คุณอายุ60ปีนาฬิกาชีวิตของคุณจะอยู่ที่6โมงเย็นซึ่งเป็นช่วงเวลาหลังเลิกงานและสามารถมองเห็นพระอาทิตย์อัสดงแต่ไม่ว่าตอนนี้คุณจะอายุเท่าไหร่ไม่ว่านาฬิกาชีวิตของคุณจะอยู่ที่เวลาใด ให้คุณลองทบทวนแล้วถามตัวเองว่าคุณกำลังเดินไปถูกทางหรือเปล่าในช่วงชีวิตหนึ่งมันไม่มีช่วงอายุใดที่เร็วเกินไปหรือสายเกินแก้ความรู้สึกที่ว่าทุกอย่างมันสายเกินไปไม่ได้เกิดขึ้นจากความจริงแต่มันเป็นผลมาจากภาพลวงตาที่เราสร้างขึ้นมาเองดังนั้นจึงไม่ควรหาข้ออ้างเพื่อล้มเลิกความฝันและเป้าหมายของชีวิตมันไม่มีอะไรสายเกินไป เพราะชีวิตคุณมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้เสมอ จงไล่ตามความปรารถนาของคุณ แม้ความปรารถนาของคุณอาจไม่ใช่บรรทัดฐานของโลก แต่มันเป็นสิ่งที่สร้างคุณค่าความภูมิใจและความท้าทายให้ชีวิตดำรงอยู่ได้ คนที่ตัดสินใจจะเป็นในสิ่งที่ยากลำบากในวันนี้ ไม่แน่ว่าวันหนึ่งอาจจะประสบความสำเร็จเหนือกว่าใครๆ คุณต้องมีชีวิตอยู่เพื่ออนาคต เพื่อความฝันและความปรารถนาของตัวเอง สตีฟ จ็อบส์เคยกล่าวเอาไว้ว่า ผมไม่ได้ทำงานเพราะปรารถนาเงิน แต่ผมทำงานเพราะปรารถนาที่จะทำงาน ผมจึงหาเงินได้อย่างมากมาย
ในตอนนี้มีใครกำลังรู้สึกท้อแท้อยู่ไหมคุณกำลังรู้สึกท้อแท้อยู่หรือเปล่าในขณะที่เพื่อนๆรุ่นเดียวกันเริ่มทยอยประสบความสำเร็จกันแล้วมีเพียงคุณเท่านั้นที่ยังดูเลื่อนลอยอยู่ถ้าคุณกำลังคิดแบบนี้ขอให้คุณรู้ไว้เถอะว่าดอกไม้ดอกไม้แต่ละชนิดผลิบานในฤดูของมันเองตอนนี้มันอาจยังไม่ถึงช่วงเวลาของคุณ แม้จะสายไปหน่อยเมื่อเทียบกับคนอื่น แต่ถ้าฤดูนั้นของคุณมาถึง คุณจะผลิบานอย่างงดงามไม่แพ้ดอกไม้ชนิดอื่นเลย ดังนั้นในช่วงเวลาที่ต้องรอคอยจงเตรียมตัวให้พร้อม จงจำเอาไว้ว่าสิ่งที่สำคัญไม่ใช่การประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว แต่มันคือการทำตามความฝันให้เป็นจริงได้ด้วย จงคิดทบทวนและถามตัวเองอยู่เสมอว่า ฉันต้องการอะไร ฉันทำอะไรแล้วมีความสุข ฉันทำอะไรได้ดีที่สุดและฉันเป็นใคร เมื่อได้คำตอบที่ชัดเจนแล้วจงลงมือทำ จงเรียนรู้ผ่านความผิดพลาดเพื่อจะได้ไม่ทำผิดพลาดอีกเป็นครั้งที่สอง ความผิดพลาดจะทำให้เราได้เรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุด มันจะทำให้เราเติบโตขึ้นทีละเล็กละน้อย แท้จริงแล้วการเข้าทำงานในบริษัทยักษ์ใหญ่ชื่อดัง อาจไม่ใช่เครื่องยืนยันความสำเร็จที่แท้จริง มันต้องพิจารณาความสุขของตัวเองในการทำงานด้วย การทำงานที่มีความสุขและเหมาะกับความสามารถต่างหากที่เป็นหลักประกันความมั่นคงและรายได้ที่แท้จริง บางครั้งเราควรหยุดเดินแล้วย้อนมองตัวเองเพื่อจะได้ค้นพบสาเหตุที่ทำให้ชีวิตล้มเหลวครั้งแล้วครั้งเล่า การยอมรับความสำเร็จของคนอื่นแล้วค่อยๆเรียนรู้เพื่อเอาชนะมันให้ได้ แม้ความทุกข์จะหนักหนาสาหัสแค่ไหน เชื่อเถอะว่าประสบการณ์เหล่านี้จะหล่อหลอมให้คุณเข้มแข็งขึ้น จงจำเอาไว้ว่าความทุกข์คือพลังของคุณ ว่ากันว่าความรักคือความสัมพันธ์ที่สมบูรณ์ระหว่างคนสองคน มันเป็นเหมือนฤดูใบไม้ร่วงที่แช่มช้า เป็นเหมือนการถ่ายทอดความงดงามของตัวเราไปยังอีกคน อารมณ์ความรักเป็นพลังที่คุกกรุ่นของหนุ่มสาว เป็นอารมณ์ที่บริสุทธิ์ การมีความรักจะทำให้ได้เรียนรู้ชีวิต ความรักเป็นประสบการณ์ที่ดีที่สุด ซึ่งมนุษย์ควรเก็บเกี่ยวเมื่ออยู่ในวัยหนุ่มสาว ความรักนั้นมันไม่มีกฎเกณฑ์ตายตัว มันคือประสบการณ์ที่ต้องเรียนรู้ด้วยตัวเอง ประสบการณ์ที่ไม่สามารถถ่ายทอดจากปากคนอื่นได้ มันต้องมาจากตัวคุณเองเท่านั้น เพราะฉะนั้นจงมีความรัก เพราะความรักเป็นประสบการณ์ที่ดีที่สุดที่ควรเก็บเกี่ยวในวัยหนุ่มสาว จงรักอีกฝ่ายให้มากที่สุดเทียบเท่ากับคุณรักตัวเอง คนโง่มากมายใช้เวลาไปกับการตัดสินและการเตรียมพร้อม แต่ท้ายที่สุดก็ไม่ได้ลงมือทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน จำไว้เถอะว่าสิ่งสำคัญที่แท้จริงคือการลงมือทำ จงไตร่ตรองตัวเลือกที่น่าจะเกิดขึ้นอย่างรอบคอบ จงสลัดความคิดที่ไร้สาระ อย่าเอาแต่คล่ำครวญอยู่เพียงลำพัง จงหาข้อมูลที่หลากหลาย จงอ่านหนังสือทุกประเภท เพราะการตัดสินใจที่ดีมาจากข้อมูลที่ดี จงพบผู้คนมากมายและคุยกับผู้ที่เคยผ่านประสบการณ์มาก่อน แล้วเปิดใจเตรียมต้อนรับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น เพราะมนุษย์ไม่สามารถพึงพอใจสิ่งที่มีได้ตลอดไป สังคมสมัยใหม่เต็มไปด้วยการแข่งขันเต็มรูปแบบ ถ้าไม่พยายามอย่างต่อเนื่อง ความสามารถที่เรามีอาจล้าหลังได้ทุกเมื่อ ถ้าตอนนี้คุณกำลังลำบาก ให้ก้มหน้ามองคนที่ลำบากมากกว่าคุณ แต่ถ้าตอนนี้คุณต้องการประสบความสำเร็จ ก็จงเงยหน้ามองคนที่ประสบความสำเร็จมากกว่าคุณ การที่เรามุ่งมั่นจริงจังกับอะไรบางอย่าง แต่ผ่านไปไม่กี่วันก็ล้มเลิกความคิดนั้นไปกลางคัน อย่างเช่นตั้งใจจะออกกำลังกายทุกเช้า ตั้งใจว่าจะเรียนภาษาอังกฤษวันละเท่านั้นเท่านี้ ตั้งใจว่าจะเลิกดื่มเหล้า ตั้งใจว่าจะเลิกสูบบุหรี่ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นสิ่งที่คุณไม่ได้คิดจะทำมันเป็นครั้งแรกใช่หรือเปล่า มันมักจะเป็นสิ่งที่คุณเคยตั้งใจจะทำในอดีต แต่ก็ต้องล้มเลิกไปกลางคันครั้งแล้วครั้งเล่า ผู้เชี่ยวชาญด้านสมองชาวญี่ปุ่นกล่าวไว้ว่า หากเราต้องการปรับปรุงพฤติกรรมให้เคยชิน
มันจะต้องเริ่มจากการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของสมอง โดยที่เราจะต้องฝึกทำสิ่งนั้นซ้ำๆอย่างน้อยที่สุด1เดือน ไม่ใช่ทำ3วัน แต่ต้องทำซ้ำๆตลอด30วันเช่นเดียวกับแบบแผนของชีวิตแท้จริงแล้วมันไม่ใช่การตัดสินใจที่แน่วแน่แต่มันเป็นการฝึกฝนซ้ำๆฝึกฝนบ่อยๆหากยังทำไม่ได้ก็ต้องลองใหม่อีกครั้งห้ามถอดใจและห้ามล้มเลิกไม่ว่าจะเป็นการเรียนการเลิกสูบบุหรี่การเลิกดื่มเหล้าการลดน้ำหนักหรือการออกกำลังกายสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่จะแก้ได้ด้วยความตั้งใจแน่วแน่แต่มันต้องแก้ไขอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอการฝึกปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอซ้ำๆมันจะทำให้เป้าหมายที่ไม่คาดคิดกลายเป็นจริงและสำเร็จได้การตั้งใจทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นเพียงการปลอบใจตัวเองเท่านั้นการฝึกฝนต่างๆต้องเริ่มต้นจากวันนี้ไม่มีคำว่าพรุ่งนี้ต้องลงมือทำในวันนี้และทำไปทีละเล็กละน้อยทำซ้ำๆและทำทุกๆวันผู้คนมากมายอยากประสบความสำเร็จในชีวิตเร็วๆและดูเหมือนว่าการประสบความสำเร็จตอนอายุยังน้อยคือความหวังสูงสุดที่ทุกคนปรารถนาแต่เรากลับลืมไปว่าสิ่งที่สำคัญมากกว่าไปได้เร็วแค่ไหนคือไปได้ถูกทางหรือไม่ความสำเร็จของชีวิตไม่ใช่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เพียงครั้งเดียวแต่เป็นการถักทอชัยชนะขึ้นทุกวันการเฝ้ารอชัยชนะแบบพลิกล็อกหรือรอจุดเปลี่ยนนั้นเป็นการเสียเวลาในแต่ละวันไปโดยเปล่าประโยชน์อย่ารอคอยปาฏิหาริย์หรือการพลิกล็อกใดๆในชีวิตแต่ให้ลงมือทำจริงตอนนี้เลยเมื่ออยู่ต่อหน้าปัญหาที่มองไม่เห็นทางแก้จงอย่ากังวลว่าต้องทำอย่างไรแต่จงไตร่ตรองอย่างรอบคอบว่าวันนี้ฉันสามารถทำอะไรเพื่อแก้ไขปัญหานี้ได้บ้างการเริ่มต้นใหม่ในตอนนี้สามารถเปลี่ยนผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้คนส่วนใหญ่ชอบพูดว่าไม่มีเวลาเพราะมักจะใช้เวลาที่มีค่าไปกับกิจกรรมต่างๆเช่นดูทีวีท่องอินเทอร์เน็ตเที่ยวเตร่สังสรรค์กับเพื่อนผู้เขียนเองก็ยอมรับว่าตัวเองเป็นคนชอบพูดว่าไม่มีเวลาเพราะใช้เวลาไปอย่างไร้ค่าเหมือนกันแล้วคุณเป็นแบบนี้ด้วยหรือเปล่ามีคนเคยพูดไว้ว่าคนที่ประสบความสำเร็จมี25ชั่วโมงใน1วันส่วนคนที่ล้มเหลวมี23ชั่วโมงใน1วันมันไม่ใช่ว่าจะใช้ชีวิตอย่างไรแต่มันคือจะใช้เวลา24ชั่วโมงใน1วันอย่างไรทุกคนมีโจรขโมยเวลาอยู่ในตัวเองถ้าไม่จับโจรขโมยเวลาให้ได้ก่อนก็เป็นไปได้ยากที่จะสามารถจัดการเวลาได้อย่างมีประสิทธิภาพจงหยุดใช้เวลาไปอย่างสิ้นเปลืองจงเลิกทำอะไรที่ไร้สาระนอกเหนือจากเวลาแล้วชีวิตของมนุษย์จะเหลืออะไรอีกเวลาเป็นวัตถุดิบของวิญญาณเวลาคือทุกสิ่งทุกอย่างวันพรุ่งนี้ของคุณขึ้นอยู่กับ24ชั่วโมงของวันนี้เวลาของคุณมีค่ามากกว่าที่คิดเพราะฉะนั้นอย่านำความขี้เกียจมาเป็นข้ออ้างอย่ารั้งรอที่จะทำอย่าเลื่อนเวลาออกไปจงลงมือทำตั้งแต่ตอนนี้เพราะถ้าไม่ใช่ตอนนี้คุณอาจไม่ได้ทำตลอดไปคุณเคยได้ยินเรื่องปรากฏการณ์10,000ชั่วโมงหรือเปล่ามันเป็นเรื่องราวความสำเร็จที่เหนือกว่าปกติอาทิเช่นบิลเกตจอมอัจฉริยะและวงดนตรี The Beatles พวกเขาล้วนประสบความสำเร็จโดยผ่านการฝึกฝนร่วม10,000ชั่วโมงเวลา10,000ชั่วโมงคิดง่ายๆก็คือระยะเวลา10ปีการฝึกที่ใช้ระยะเวลายาวนานขนาดนี้จะช่วยพัฒนาฝีมือให้เก่งกาจเหนือคนอื่นๆแต่สำหรับชีวิตคนธรรมดาอย่างพวกเราการฝึกฝนวันละ1ชั่วโมงตลอดระยะเวลา1ปีจะเท่ากับ365ชั่วโมงมันก็น่าจะพอเหมาะพอดีแล้วดังนั้นจงอย่าลังเลที่จะใช้หลัก1:1กับความฝันเล็กๆที่คุณเคยวาดเอาไว้อย่ายอมแพ้ที่จะฝึกฝนอย่าล้มเลิกการอดออมเงินการฝึกฝนและการอดออมเงินมันเป็นการยอมรับความเจ็บปวดในปัจจุบันเพื่อลิ้มรสอนาคตที่หอมหวานการฝึกฝนที่พอเหมาะจะทำให้เรามีความสุขที่พอดีไม่จำเป็นต้องมุทะลุฝึกถึง10,000ชั่วโมงเพราะปาฏิหาริย์คือสิ่งที่ทำสำเร็จได้ทีละเล็กละน้อยจงเริ่มต้นชีวิตการทำงานด้วยการเรียนรู้สิ่งสำคัญที่จะทำให้ชีวิตคุณมีความสุข
คนเก่งที่ทุกบริษัทอยากร่วมงานด้วยคือคนที่สามารถทำให้บริษัทเติบโตขึ้นคุณค่าของงานจะประเมินด้วยตัวเงินไม่ได้แต่ต้องประเมินด้วยกฎเกณฑ์ที่ว่างานนั้นจะทำให้คุณมีชีวิตใกล้เคียงกับสิ่งที่วาดฝันไว้มากน้อยแค่ไหนอย่าลังเลที่จะเริ่มต้นทำงานในบริษัทขนาดเล็กเพราะมันจะทำให้คุณได้รับประสบการณ์ที่หลากหลายบ่อยครั้งที่การทำงานในบริษัทขนาดเล็ก ทำให้คุณได้ทำงานที่ไม่เกี่ยวข้องกับงานของตนเอง แม้จะรู้สึกหงุดหงิดและเบื่อหน่ายไปบ้าง แต่ท้ายที่สุดคุณจะทำงานเป็นทุกหน้าที่ ถ้าคุณฝันอยากทำธุรกิจของตัวเองจงเข้าไปทำงานในบริษัทขนาดเล็กเพื่อเรียนรู้หน้าที่ของประธาน หน้าที่ของรองประธานและหน้าที่ของรุ่นพี่ที่ทำงาน หน้าที่ที่ต้องพบเจอปัญหาและอุปสรรคต่างๆ เพื่อจะได้รู้ว่าต่อไปควรเตรียมตัวอย่างไร หลังจากเรียนรู้ทุกอย่างด้วยตัวเองแล้ว ก็ไม่ใช่เรื่องยากที่จะประสบความสำเร็จ โลกเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว สิ่งสำคัญจึงไม่ใช่การออกเดินทางแบบไหน แต่มันคือการออกเดินทางในชีวิตที่เหลืออยู่อย่างไรต่างหาก ถึงแม้ในตอนนี้ความปรารถนาจะยังไม่เป็นจริง จงย่ำเท้าในสังคมอย่างอ่อนน้อม จงก้าวไปอย่างช้าๆและมั่นคง จงจำเอาไว้ว่า3 สิ่งที่คุณต้องเรียนรู้คือ ความรู้ที่ยิ่งใหญ่ ความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่และความฝันที่ยิ่งใหญ่ แม้ว่าค่านิยมและการดำเนินชีวิตในสังคมจะเปลี่ยนไปแต่ความห่วงใยของพ่อแม่ที่มีต่อลูกไม่เคยเปลี่ยนแปลงทุกครั้งที่เฝ้ามองอนาคตของลูกหัวอกคนเป็นพ่อแม่ก็ยิ่งหวั่นไหวพวกท่านแค่หวังให้ลูกมีงานที่มั่นคงสามารถเลี้ยงดูตัวเองได้ตลอดชีวิตไม่ได้ต้องการให้ลูกประสบความสำเร็จมากที่สุดแต่อยากให้ลูกล้มเหลวน้อยที่สุดอนาคตของลูกที่ถูกพ่อแม่บงการจึงเหมือนกันหมดพ่อแม่รู้ความกังวลใจในอนาคตของลูกดีแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวพวกเขาจัดการให้เองลูกๆแค่ทำตามก็พอมีภาษิตหนึ่งกล่าวเอาไว้ว่าไม่มีพ่อแม่คนไหนเอาชนะลูกได้แต่สมัยนี้กลับไม่มีลูกคนไหนเอาชนะพ่อแม่ได้แม้ว่าลูกๆจะต้องการอิสรภาพมากเพียงใดแต่เพราะยังต้องขอเงินค่าขนมค่าเทอมจากพ่อแม่อยู่จึงไม่สามารถหนีไปไหนได้พ่อแม่ที่มีการศึกษาสูงหรือประสบความสำเร็จในทางสังคมเป็นอย่างดีจะยิ่งบงการชีวิตของลูกเนื่องจากมีประสบการณ์และความรู้ที่มากกว่าลูกๆจึงไม่สามารถโต้แย้งได้คุณพ่อคุณแม่ทั้งหลายจงปล่อยให้ลูกๆตัดสินใจทุกอย่างด้วยตัวเองเพราะพวกเขาคือเจ้าของชีวิตที่แท้จริงจงปล่อยให้พวกเขาได้เรียนรู้ด้วยตนเองการได้สัมผัสกับประสบการณ์ชีวิตที่หลากหลายด้วยตัวเองมันจะทำให้ได้เรียนรู้คนเรียนรู้สังคมและเรียนรู้ชีวิตถึงแม้ว่าตอนนี้คุณจะยังไม่แน่ใจว่าตัวเองต้องการอะไรยังไม่รู้ว่าวันข้างหน้าอนาคตจะเป็นแบบไหนผู้เขียนก็อยากให้คุณรู้สึกท้าทายอยู่เสมออยากให้คุณโอบกอดความปรารถนาที่ร้อนระอุและมีความฝันที่งดงามเป็นประกายไปตลอดชีวิตสิ่งที่เลวร้ายมากกว่าการทำผิดพลาดคือไม่ยอมลงมือทำอะไรเลยเพราะฉะนั้นจงลองผิดลองถูกและจงลงมือทำผู้เขียนอยากกลับไปบอกตัวเองในวัย20ว่าวัยรุ่นคือความเจ็บปวดดังนั้นอย่าหวั่นไหวจงยอมรับความทรมานอย่างเข้มแข็งเพราะความเจ็บปวดนี้ในภายหลังจะกลายเป็นเชื้อเพลิงให้ชีวิตของเราโชติช่วงจงประคับประคองชีวิตให้ข้ามผ่านวัยที่งดงามนี้ไปได้อย่างกล้าหาญแล้วคุณล่ะความฝันก้อนใหญ่ที่สุดในชีวิตของคุณคืออะไรขอให้คุณสนุกกับการค้นหาตัวเองและทำความฝันของตัวเองให้เป็นจริงขอบคุณหนังสือดีๆเล่มนี้เพราะเป็นวัยรุ่นจึงเจ็บปวดขอให้วันนี้ของคุณเป็นวันที่ดีและมีความสุขขอให้วันนี้ของคุณเป็นวันที่ดีกว่าเมื่อวานขอบคุณที่เข้ามารับฟัง Key Story ถ้าชอบกดไลค์ถ้าคิดว่าดีและมีประโยชน์กดแชร์ให้คนที่คุณรักและถ้ารักในการพัฒนาตัวเองกดติดตามเลยค่ะ